So let's get into these 4 levels of leadership. เอาละครับเรามาเข้าเรื่องของเรากันดีกว่า Now, again, these could be really scary, but if you choose to make this your breakthrough, it can be your breakthrough. ก็ต้องบอกว่าขอขู่ไว้ก่อนนะครับว่ามันคงน่ากลัวมากสำหรับใครบางคนนะครับแต่ว่าถ้าคุณสามารถทำมันได้นี่จะเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ And to many of you in this room this morning, I think this can become the biggest breakthrough you've ever had in your Agile career. แล้วก็ต้องบอกว่าสำหรับใครหลายคนในห้องนี้นะครับสิ่งที่เขาจะพูดถึงเนี่ยจะเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่นะครับสำหรับทุกๆคนในห้องนี้ในการทำ Agile ครับ So let's start with 2 vital premises that we need to know about leadership in network marketing. ก็ต้องขอพูดถึงนะครับ2 สิ่งที่สำคัญมากๆครับในการเกี่ยวกับผู้นำนะครับในธุรกิจเครือข่าย And some of you, if you just learn these 2 things, it'll be the biggest breakthrough of the whole weekend for you. ต้องบอกว่าแค่คุณเรียนรู้แค่2 อย่างนี้นะครับจะเป็นสุดสัปดาห์ที่อัศจรรย์สำหรับคุณมากๆ All right, so here's premise number 1. ครับข้อแรกครับ Everyone is not a leader. พวกคุณทุกคนไม่ใช่ผู้นำ Everyone is not a leader. พวกคุณทุกคนไม่ใช่ผู้นำ Now we like to think everybody's a leader. คุณอาจจะคิดว่าในห้องนี้มีแต่ผู้นำไปหมดเลย What happens when your sponsor comes to town? You bring all your group over and you say, hey, or Chris comes to town, he's going to do an event. Say, hey Chris, I want you to meet all my leaders. แต่เวลาที่ผู้นำบางคนนะครับไปในจุดที่คุณอยู่นะครับในเมืองที่คุณอยู่คุณก็บอกทุกคนมาเลยนะครับคนนี้มาที่เมืองเรา But they're not all leaders. แต่ว่าพวกเขาไม่ใช่ผู้นำ And here's premise number 2, which is even more important. แต่ว่าข้อ2นี่สำคัญกว่านั้น Thank you very much. Premise number 2, when you ask everyone to lead, no one does. ต้องบอกว่าถ้าคุณไปถามให้ใครบางคนนะครับลุกขึ้นเป็นผู้นำนะครับก็ไม่มีใครอยากจะขึ้นมานำนะฮะ It's like if there's an emergency, if somebody was having a heart attack here, and I said, hey, call an ambulance. Nobody would call an ambulance because everybody thinks everyone else is calling an ambulance. เราบอกว่าถ้ามีใครบางคนล้มลงตรงนี้นะครับแล้วเขาบอกว่าเฮ้ยโทรเรียกรถพยาบาลเลยนะครับก็จะไม่มีใครสักคนโทรเพราะว่ามัวแต่คิดว่าเดี๋ยวคนอื่นก็โทร Studies have shown this actually happens. Everybody watches and everyone thinks everyone else did it. ก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงนะครับมีการศึกษากันมาแล้วนะครับว่าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นนะครับไม่มีใครโทรเรียกรถพยาบาล So same thing. If there really was an emergency, you look for one person with a cell phone and say, you call an ambulance. ก็ถ้ามีใครเกิดล้มลงไปเป็นโรคหัวใจขึ้นมาครับเราก็ต้องชี้ไปเลยครับว่าคุณนั่นแหละโทรหารถพยาบาล So when you have your whole group there for your training and you say, here's what you all have to do because you're leaders, no one does it. ก็ถ้ามีคนมากมายอยู่ในห้องแบบนี้นะครับเราต้องบอกว่าเทรนนิ่งเข้าไปว่านะครับพวกคุณทุกคนเป็นผู้นำนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วไม่มีใครเป็น In an average group of 100 people, 3 to 5 of them are leaders. ก็ในคนประมาณ100คนนะครับจะมีแค่ 3-5 คนเท่านั้นครับที่เป็นผู้นำ 3 to 5% of the people are natural leaders or inclined to become leaders. คน 3-5% จากคนทั้งหมดนะครับเป็นผู้นำโดยธรรมชาติหรือไม่ก็เขาพยายามที่จะเป็นผู้นำ Now, when you create a leadership track and you provide leadership opportunities, I believe you can grow that number to about 10%. แต่ว่าถ้าคุณสามารถนะครับสร้างลู่ทางในการสร้างผู้นำนะครับแล้วคุณก็ให้ผู้คนของคุณครับเข้าไปในลู่ทางนั้นผมเชื่อว่าคุณจะสามารถสร้างผู้นำได้ถึง 10%And when you try to push leadership strategies on the whole 100%, you drive away most of your people. และต้องบอกว่าถ้าคุณพยายามนะครับให้คนทุกคนของคุณเป็นผู้นำนะครับคุณกำลัง
พยายามผลักให้เขาหนีจากคุณไป And if you really get this insight, this can be the biggest breakthrough you've ever had. แล้วถ้าคุณเข้าใจเรื่องนี้นะครับนี่คือการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ของคุณเลย Because now you know how to work with your team. เพราะว่าทุกคนรู้อยู่แล้วครับว่าเราต้องไปทำงานกับทีม Because the key to being a top leader is knowing your team. ก็กุญแจสำคัญนะครับที่เราจะเป็นผู้นำระดับสูงได้ก็คือเรารู้ว่าเราจะทำยังไงกับทีมงานของเรา You have two parts of the team. เราก็มี2ส่วนนะครับในเรื่องของทีม You have the infantry and you have the officers. ก็เรามี infantry, the ground troops, or the army troops. เราก็มีนะครับผู้นำระดับล่างครับที่จะออกไปลุยงานนะครับแล้วเราก็มีในเรื่องของ back office. So let's talk about who your infantry is. ก็มาพูดถึงคนที่จะเป็นตัวรุกนะครับเหมือนทหารราบที่จะออกไปลุยนะฮะ That's your customers, your retailers, and your part-time casual builders. ก็คือลูกค้านะครับ retail customer นะครับหรือว่า prefer customer แล้วก็คนที่ทำงานเป็น part time. And that's 90% or more of your organization. นั่นคือคนจำนวน90%หรือมากกว่า 90% หรือมากกว่าในองค์กรของคุณนะครับ And then you have your officers, the people who really want to be leaders. And that's going to be 10% or less of your current team. นะครับแล้วส่วนที่เหลือครับก็เหมือนเป็นนายทหารนะครับที่ต้องการจะขึ้นมาเป็นผู้นำระดับสูงต่อไป And when you try to shove leadership strategies down the throat of the whole team, you're alienating at least 90% of your people and driving them away out of the business. แต่ถ้าคุณพยายามจะทำให้ทุกคนในทีมเป็นผู้นำนะครับคุณกำลังจะเสียเข้าไปทั้งหมด So let's talk about the 4 levels. What are they? เอาละครับมาพูดถึง leadership นะครับ4ระดับของผู้นำนะครับ Here's the list for level 1 leader. แล้วก็นี่คือผู้นำระดับ1นะครับ And they have to do the whole list. They can't pick and choose. They have to meet all these criteria to be considered the first level of leadership with Agile. การที่คุณจะเป็นผู้นำระดับที่1ได้นะครับคุณจะต้องมีการทำสิ่งต่างๆเหล่านี้ทั้งหมดนะครับ Number 1, they practice the core qualities. That's what we call them in A team. I don't know what exact word you call them in best group, but you know what I mean, right? Okay. It's in the GPS, I'm sure, right? Okay. ข้อแรกนะครับคือคุณต้องเป็นแกนนำ Number 2, they do 300 CV circles. ข้อ2นะครับเรามีการออโต้ชิปส่วนตัวนะครับ300 CV ครับ So if their personal use is 100 CV, they have at least 200 CV of customers. เราใช้เองนะครับ100 CV นะครับหรือ2กล่องนะครับที่เหลืออีก200 CV นั่นคือการที่เราจะขายออกไปหรือมีการprefer customer เข้ามา If their family uses 150 CV, they have at least 150 CV of customers. หรือว่าเรามีการที่ครอบครัวเราใช้ทั้งหมด150 CV นะครับอีก150 CV ที่เหลือก็คือเราจะต้องหาลูกค้าเข้ามา Third criteria, they're in the ticket selling business. ข้อ3นะครับเราอยู่ในธุรกิจของการขายตั๋ว Meaning they always attend the monthly events in their market and they're always promoting them and selling tickets and getting their team at that event every month. เพราะว่าเรามีงานประจำเดือนใช่ไหมครับอย่าง BBE นะฮะเราก็ต้องออกไปพูดคุยนะครับแล้วก็ปิดบัตรเพื่อให้เขาเหล่านั้นครับถูกเคลื่อนเข้ามาอยู่ในงาน BBE ของเรา And finally, the last thing is they are driving depth in their organization. นะครับอีกข้อหนึ่งก็คือเราได้ทำงานในทางลึกในองค์กรของเรา So they're going to try to be President's Club their first month. They're going to put 5 people on the right side. They're going to put at least 5 people on the left side. ก็ใครบางคนที่เป็น President Club นะครับเราก็จะวาง5 คนนะครับในทางซ้าย5 คนทางขวา But they're not going to stop there. แต่ว่ามันไม่ได้หยุดแค่นั้น They're going to get in the living rooms of these people and help them create growth. And they're just going to keep driving depth until somebody takes it away from them. ก็แล้วหลังจากนั้นนะครับเราก็ไปทำ House Meeting นะครับไปช่วยทีมงานของเราให้เติบโตนะครับสายงานของเราก็จะยิ่งใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆครับจนกว่าจะมีใครบางคนมาลากกันไป Sometimes it'll happen the first level or the third level. Sometimes it won't be to the 15th level.
ก็มันก็จะเติบโตไปเรื่อยๆนะครับอาจจะลึกถึง17ชั้นเลยทีเดียว But they're going to keep driving them, getting in the homes, helping people with their ABDs or their CFCs, and helping them create growth in what these are what we call the running legs in the organization. เราบอกว่าเราต้องช่วยนะครับในการสร้างสายงานชั้นลึกไปเรื่อยๆนะครับเหมือนที่เราเรียกกันง่ายๆว่าการสร้างขาแข็ง So that's the criteria for level 1 leaders. นั่นคือสำหรับผู้นำในระดับที่1เท่านั้น Now you understand we probably just eliminated 95% of the people that you thought were leaders in your organization with that little checklist there. นั่นก็ทำให้เราได้ตัดคนจำนวน 95% ของทั้งองค์กรของเราออกไปนะครับเพราะว่าเขาไม่ใช่ผู้นำแค่ลิสต์เล็กๆแค่นี้เอง And some of you who came in the room at 9 o'clock thinking you were a level 4 leader just found out that you don't meet level 1 yet. ก็เราบอกว่ามีใครหลายคนนะครับมาตั้งแต่9โมงนะครับเราคิดว่าโอ้กูเป็นผู้นำที่สุดยอดมากๆเลยครับแต่ว่าไม่สามารถจะทำได้ถึงแค่ระดับผู้นำระดับที่1เท่านั้นเอง So now we're back to that important choice. นะครับเราก็กลับไปที่ทางเลือกที่สำคัญของเราครับ You can quit. คุณสามารถเลือกที่จะเลิกได้ Get out of here quick this morning. อาจจะรีบกลับบ้านไปตอนนี้เลย Or you can say, hey, now I know what it takes. แต่คุณสามารถที่จะบอกได้ว่าโอเคตอนนี้รู้แล้วครับว่าจะต้องทำอะไรบ้าง And I'm going to make that commitment to become a level 1 leader as quick as I can. แล้วก็ขอมีคำมั่นสัญญาครับว่าจะเป็นผู้นำระดับแรกให้เร็วที่สุดใช่ครับ All right, level 2 does everything that we talked about for level 1. เอาละครับระดับที่2นะครับก็มีทุกๆอย่างที่เราพูดคุยไปแล้วในเรื่องระดับที่1And then they are attending and promoting to the major events. ผู้นำระดับที่2นะครับข้อแรกนะครับก็มีการเข้าร่วมงานใหญ่นะครับแล้วก็มีการโปรโมทงานใหญ่อย่างต่อเนื่องอย่างวันนี้ครับ I am Agel. So you're here. This doesn't apply to you. แต่ว่าการที่เราอยู่ที่นี่นะครับไม่ได้แปลว่าเราเป็นผู้นำระดับที่2 But you have people back home that think they're a level 2 or a level 3 leader, but they're not here this weekend. เพราะว่าเรามีใครหลายๆคนนะครับที่อยู่ที่บ้านนะครับแล้วคิดว่าเขาเป็นผู้นำที่ดีมากๆอยู่แล้ว They told you, hey, take good notes and you can come back and explain it to me. แล้วก็บอกแล้วว่าไปจดเธออัพไลน์เดี๋ยวกลับมาค่อยสอนฉันก็ได้ No, they're not level 2 leaders. นั่นไม่ใช่ผู้นำที่แท้จริง Level 2 leaders always promote to the next major. ผู้นำระดับที่2จริงๆจะโปรโมทงานใหญ่ครั้งต่อไปเสมอ And what's the next major? Right here. October, IAA, right? งานครั้งต่อไปคือ I am Agel เดือนไหนครับ Next thing, they do the business 5 nights a week. ข้อที่2นะครับสำหรับผู้นำระดับ2นะฮะเขาทำธุรกิจ5คืนต่อสัปดาห์ก็คือ5วันเท่านั้นครับ That doesn't mean they're out of the house every night or they're doing meetings every night, but they do something for the business every night. It's in their mind. They're doing something 5 nights a week. คุณไม่จำเป็นจะต้องจัดประชุมมันทุกวันนะครับเพียงแต่ว่าในทุกๆวัน5วันนะครับมีการทำงานที่ก่อให้เกิดการเจริญเติบโตทางธุรกิจ And I understand that's a challenge and that people have jobs and they've got to do this on top of their jobs. ก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่ท้าทายมากๆครับที่ใครบางคนที่ทำงานอยู่แล้วนะครับจะมาทำอะไรแบบนี้ตั้ง5วัน But if we ever want to get them out of their job, then we need to have a period of time, maybe 6 months or 8 months, where they do it 5 nights a week and create enough income and get out of debt, and then they could afford to leave their job. ก็ต้องบอกว่าแต่มันก็คุ้มนะครับที่ใครบางคนจะทำแบบนี้เป็นช่วงระยะเวลาหนึ่งนะครับแล้วสามารถออกจากงานได้เพราะว่าเรามีรายได้มากพอแล้ว Next criteria, ข้อต่อไปครับ they're showing the plan 15 to 20 times a month. เราสามารถออกไป STP นะครับ15 ถึง 20 ครั้งต่อ1 เดือน Now that's not always personal things. They may be doing a ABB or a cash flow class for this person or down here, but 15 to 20 times a month, they're at a home plan somewhere. ก็อาจจะไม่จำเป็นจะต้องเป็นคนที่เป็นสปอนเซอร์ตรงของเรานะครับ
แต่ว่าเราสามารถไปจัด ABB ให้กับทีมงานไปจัด House Meeting ให้กับทีมงานได้แต่ว่าต้อง 15-20 ครั้งต่อเดือน And the final thing is they participate in monthly counseling. แล้วก็ข้อสุดท้ายนะครับก็ต้องมีการพูดคุยสรุปผลการทำงานเป็นรายเดือนกับทีมงานเสมอ Both ways. They have their key people counseling, sending counseling forms to them, and then they counsel with somebody above them. ก็ต้องมี2 ทางเสมอนะครับก็คือทีมงานมาปรึกษาเรานะครับในการที่ทำงานไปแล้ว1 เดือนเกิดอะไรขึ้นบ้างครับและตัวเราเองครับต้องขึ้นไปปรึกษาคนที่อยู่ข้างบนเราครับผู้สปอนเซอร์ของเรา Now we just eliminated 99+% of the people, didn't we? บอกว่าเราเพิ่งตัดคนจำนวน 90% ของห้องนี้ออกไปจากการเป็นผู้นำระดับ 2 But this can be such a breakthrough for you. ต้องบอกว่านี่จะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญของคุณนะ All right, level 3 leader. เอาละครับระดับ 3 นะฮะ They do all of the above for level 1 and level 2. ก็ทำทั้งหมดนะฮะตั้งแต่ระดับ 1 ระดับ 2 They're teaching the teachers. พวกเขาสร้างผู้ที่จะมาสอนต่อไป So now we remember the skill sets we talked about last night. They're teaching their people how to teach the skill sets. จำได้ไหมครับเมื่อคืนนะฮะเราพูดถึงว่าเราต้องไปสอนทีมงานของเราให้เขาสามารถไปสอนผู้อื่นได้อีกที The next thing they're doing is they're active doing the tap root. So we tell the person, and okay, I should explain tap root. Means the analogy is a tree has a root, tap root, and the deeper the root is, okay, and the taller the tree goes, okay. Explain that, and then I'll get there. Like old diamond, right? Yeah. Okay. Yeah, explain the tap root part, and then I'll get into that, please. โอเคนะครับก็อย่างที่บอกนะครับข้อแรกตะกี้นะฮะก็คือการสร้าง running leg นะครับหรือว่าการสายงานแข่งใช่ไหมครับเวลาที่เรามีใครสักคนหนึ่งเข้ามาอยู่ตรงนี้นะฮะเราก็ทำการสอนคนคนนี้ใช่ไหมครับให้สามารถทำงานลงไปลึกลงไปเรื่อยๆนะครับลึกลงไปเรื่อยๆถูกไหมครับคนคนนี้ก็จะมีแทมรูทก็คือรากต้นไม้ที่ลึกลงไปอีกนะครับทำให้คนคนนี้มาทำงานในสายงานนี้ได้ต่อไป Yeah, we're going to go down. We want to find the lowest level of possible leader and work with them so that creates excitement all the way up the line. แล้วเราก็จะเจอใครบางคนที่ชั้นลึกๆมากๆนะครับที่รู้สึกว่าเป็นผู้นำรุ่นใหม่นะครับเราก็ลงไปทำงานกับคนคนนี้นะครับทำให้ทั้งองค์กรรู้สึกตื่นเต้นขึ้นมาได้ So every month you get in your back office and you look for somebody with some sparks of leadership, and when you see the sparks, then you go and pour gasoline on it and start a fire. ก็เราเข้าไปในแบ็กออฟฟิศนะครับดูว่าใครกำลังเวิร์กมากๆนะครับในชั้นลึกๆของเราเหมือนกำลังมีไฟเล็กๆลุกขึ้นมานะครับเราก็เอาน้ำมันไปเทเข้าไปนะครับให้ไฟมันโผล่เข้าไปทั้งต้นไม้ Now remember, if we do everything right, only 10% of the people will be leaders. ก็ต้องบอกว่าถ้าเราทำสิ่งที่ถูกต้องนะครับจะมีคนแค่ 10% เท่านั้นนะครับที่เป็นผู้นำที่แท้จริง And they're not all going to sponsor people. And they're not all going to sponsor people. เพราะว่าทุกคนไม่ได้จะสปอนเซอร์คนทุกคน Many people never sponsor anyone. หลายๆคนในองค์กรของเราไม่เคยชวนใครเลยจริงไหมฮะ An average company, 10 or 15% of the people ever sponsor anyone. ต้องบอกว่า 10-15% ของคนในองค์กรนะครับอาจจะไม่เคยสปอนเซอร์ใคร What I see in my organization is about 35% sponsor somebody. ต้องบอกว่าในองค์กรผมเองนะครับ 35% เท่านั้นนะฮะในองค์กรทั้งหมดเป็นแสนคนนะครับที่สปอนเซอร์ผู้คนเข้ามา So this guy does it, but then this guy, he gets serious and he puts in some people and that creates some growth. ต้องบอกว่าไอ้หมอนี่อาจจะไม่ทำนะครับไอ้หมอนี่อาจจะไม่ทำแต่ว่าคนนี้นะครับสปอนเซอร์ผู้คนเข้ามาในธุรกิจเยอะมากๆ This one is serious, she's sponsoring some people and they sponsor some people. คนนี้ก็ตั้งใจทำงานครับสปอนเซอร์ผู้คนเข้ามาแล้วก็ช่วยทีมงานให้สามารถสปอนเซอร์คนเข้ามาได้ This one gets out there and they start sponsoring people, driving them. ครับผมคนเหล่านี้ก็เหมือนกัน And what we do is we work with the running leg. Remember, we keep building till somebody takes it away from us. งานของเราก็คือการทำในชั้นลึกนะครับลงไปช่วยผู้นำครับจนกว่าจะมีใครบางคนเอาคนของเราไป So we let these people know, I'm going to help you drive depth as I teach you the basic skill sets.
สิ่งที่เราต้องทำคือเราบอกคนเหล่านี้นะครับว่าเราจะช่วยคุณสร้างองค์กรในชั้นลึกนะครับแล้วก็สอนให้คุณทำงานเป็น And then your job is to come in here and drive depth and duplicate the same process. งานของคุณก็คือสร้างองค์กรนะครับให้ลึกลงไปครับแล้วสามารถเรียนแบบทำซ้ำในรูปแบบนี้ได้ So he's telling him, I'm helping you drive depth, teaching you the skill sets so you can duplicate the process. แล้วก็ลงมาสอนคนนี้ครับว่าเราจะช่วยคุณนะครับในการสร้างองค์กรชั้นลึกลงมาครับแล้วสามารถเรียนแบบทำซ้ำได้ And then he says, I'm going to help you drive depth, teach you the skill set, you drive depth, teach the skill set, outside, inside, outside, inside. This is how we fill out the organization. นะครับเราก็จะสร้างองค์กรชั้นลึกแบบนี้ครับสลับซ้ายขวาเรื่อยๆครับจะเป็นการสามารถเรียนแบบทำซ้ำได้ทั้งองค์กร This is what creates security in your organization. นี่เป็นการสร้างความมั่นคงในองค์กรของเรานะฮะ Because this is what fleshes out the organization. เพราะว่านี่ทำให้องค์กรของเราแข็งแรงมากๆ So the other criteria of level 3 leader to make this work is they travel long distance. และอีกข้อหนึ่งของผู้นำระดับ3ก็คือนะครับเขาไปทำงานในทางไกลก็คือไปต่างจังหวัดไปต่างประเทศนั่นเอง When they see a potential leader down somewhere, they go down and tap root direct with that person wherever they are and create excitement and building up the organization. เวลาที่เราเจอใครบางคนที่อยู่อาจจะอยู่ไกลมากครับแต่เขากำลังเวิร์กมากเราก็บินไปเลยครับทำงานด้วยเขานะฮะเพื่อที่จะสร้างองค์กรข้างล่างขึ้นมา Level 3 leadership will get you to 3, 4, or even 5-star diamond. ผู้นำระดับ3นะครับจะสามารถทำให้คุณเป็นได้ถึง 3 star 4 star หรือแม้กระทั่ง 5 star diamond เลยใครเป็นบ้างครับ Now let's talk about level 4. เอาละครับระดับที่4นะครับระดับสุดท้ายนะฮะ Level 4 we graduate from leading followers to leading leaders. เราเปลี่ยนนะครับจากการนำผู้ตามนะครับเปลี่ยนไปเป็นผู้นำเหนือผู้นำ Level 4 leaders are not very active in the day-to-day of their structure. They're running a huge organization, tens of thousands of people or hundreds of thousands of people. ก็ผู้นำในระดับที่4เนี่ยนะครับก็คงไม่ต้องมาทำงานรายวันแบบที่ผู้นำระดับที่1ทำนะครับแต่ว่าดูแลองค์กรขนาดใหญ่เป็นหมื่นๆคน Mostly they're conducting majors and large events with hundreds or thousands of people. ผู้นำระดับที่4นะครับจะเป็นคนที่จัดงานใหญ่แบบนี้นะครับมีคนเป็นพันๆคนนั่ง They're the maestro who's leading the orchestra. ครับก็เหมือนกับบัณฑิตอึ้งรังสีนะฮะที่นำวงออร์เคสตรานะฮะ Now how many level 4 leaders you think we have in Agel? คุณคิดว่ามีผู้นำระดับที่4กี่คนในเอเจลครับ Less than 4. น้อยกว่า4คน But I wanted you to know something. แต่ผมอยากให้คุณรู้อะไรบางอย่าง One of those is sitting right there. หนึ่งในนั้นนั่งอยู่ตรงนี้ครับขอเสียงปรบมือให้กับนิติประวัติศาสตร์นะครับ There may only be 1, 2, 3 in all of Agel, and many companies don't even have 2 or 1. You've got one here in Thailand. ต้องบอกว่าเรามี 3-4 คนในเอเจลนะครับแล้วก็หลายๆบริษัทในโลกนะครับอาจจะมีแค่คนเดียวนะครับแล้วก็เป็นโชคดีของประเทศไทยนะครับที่เรามี1คนนั่งอยู่ตรงนี้ครับ Now I'm going to go 2 more minutes. This is really, really important. ผมจะไปอีก2 นาทีเท่านั้นนะครับแล้วบอกว่าตรงนี้สำคัญมากๆเลย Okay, I have 3. All right. This is the most important part of the whole morning. ต้องบอกว่านี่เป็นส่วนสำคัญที่สุดของเซสชันนี้เลยทีเดียว If Niti we know Niti is a level 4 leader, right? เรารู้ว่าคุณนิติเป็นผู้นำระดับที่4ใช่ไหมครับ But let's suppose he sponsors him today. It's his first day in the business. คุณนิติอาจจะมาสปอนเซอร์พี่คนนี้นะครับเป็นวันเข้ามาในธุรกิจวันแรกเลยนะฮะ And Niti says, "Hey, I'm a level 4 leader. I don't do home meetings. I don't do 3-way calls. I don't do presentations. I'm running the big organization."
ต้องบอกว่าผมเป็นผู้นำระดับที่4นะครับผมคงไม่ไปจัดเฮาส์มีตติ้งให้หมอเนี่ยนะครับผมดูแลคนเป็นแสนๆคน He's not going to be able to succeed. เขาก็จะไม่สามารถประสบความสำเร็จได้ So what you have to do is whatever level of your people are at, you've got to work with them as one level above them. ต้องบอกว่าไม่ว่าคุณจะเป็นผู้นำระดับสูงแค่ไหนนะครับคุณจะต้องลงไปทำงานกับทีมงานใหม่คนนั้นนะครับช่วยลงไปในระดับที่1เลยนะฮะ So it's Niti brings somebody new in the business, or I bring somebody new in the business. We have to work with them as a level 1 leader and help them drive depth. ก็ต้องบอกว่าไม่ว่าคุณนิตินะครับหรือผมนะฮะสปอนเซอร์คนใหม่เข้ามานะครับก็ต้องลงไปทำงานกับเขาในฐานะผู้นำระดับที่1 So let's say you're a level 3 leader. ลองคิดดูว่าคุณเป็นผู้นำระดับที่3 This guy's not a leader yet. คนนี้ไม่ใช่ผู้นำนะฮะ You have to work with him as a level 1. คุณต้องลงไปทำงานกับเขาในฐานะผู้นำระดับที่1This lady is a level 1 leader. You have to work with her as a level 2. คนนี้อาจจะเป็นผู้นำระดับที่1แล้วนะครับเราก็ลงไปทำงานกับเขาในฐานะผู้นำระดับที่2 So you have to work with your people always at one level above wherever they are to give them their chance for success. ต้องบอกว่าถ้าเรารู้นะครับว่าเขาสามารถเป็นผู้นำระดับไหนแล้วนะครับเราต้องลงไปทำงานกับเขาในฐานะผู้นำที่สูงกว่านั้นขึ้นมา1ระดับ So here's your homework. เอาละครับผมมีการบ้านทุกคน Be really honest with yourself. ต้องบอกว่าต้องซื่อสัตย์กับตัวเองนะฮะ Do some critical thinking this afternoon and tonight. ต้องบอกว่าต้องไปคิดอย่างหนักนะครับสำหรับช่วงบ่ายวันนี้กับคืนนี้ And decide what level of leader are you right now. คุณอยู่ในระดับไหนของการเป็นผู้นำ And you don't get to pick and choose. You have to do everything on the list for each level. ต้องบอกว่าคุณต้องเลือกนะครับว่าคุณต้องทำทุกอย่างในแต่ละระดับ Most of your team here this weekend would realize they're not even a level 1 yet. ผู้คนจำนวนมากนะครับในทีมของคุณในวันนี้นะครับจะรู้ตัวว่าพวกเขายังไม่ใช่ผู้นำ But that understanding can be the first step to the biggest breakthrough they ever have. แต่ต้องบอกว่าการรับรู้นี่นะครับจะเป็นการเริ่มต้นนะครับของการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ขององค์กรพวกท่าน So here's your other assignment. นี่คือการบ้านที่ผมอยากจะให้ไว้ Decide what level of leadership you're going to graduate to in the next 4 months. ตัดสินใจลองดูนะครับว่าคุณนะครับจะเป็นผู้นำระดับไหนนะครับในอีก4 เดือนข้างหน้า That's it. I'm out of time. We will talk to you guys later on.